สวัสดีครับนี้อยู่กับโอเล็กแค่ที่30เช่นเคยครับวันนี้โอ้อยู่เข้าครับแรงครับต้นไม้เป็นดินทรายง่ายลงไปมัน2 เมตร3 เมตรเจอน้ำเลยลมแรงมากเลยครับ